ตัวนี้ก็จะเป็นตัวทำงานเหมือนกับตัวกระจายเสาสัญญาณวิทยุนะแต่มันคลิกขึ้นมาได้ agree นะตัวกลางไม่ต้องมันก็จะให้ไฟล์ config ตัวนี้ขึ้นมาหาคำว่า password ให้เจอตัวนี้มันผิดไฟล์นะมันไม่ใช่ตัวนี้ sorry เราจะต้องเข้ามาเมื่อกี้เราติดตั้งไว้ไหนจำได้ไหมไดซีแล้วก็ไอเนี้ยนะแต่ถ้าเราขี้เกียจเข้าไปหาตรงนั้นมันก็ใช้วิธีเดิมตรงนี้มันมีนะ edit shoutcast เนี่ยหา password เนี่ย password ก็คือตัวนี้เราก็เปลี่ยนไปตามที่เราต้องการมันก็เปลี่ยนพอร์ตเปลี่ยนอะไรได้นะก็ประมาณนี้ก็เปลี่ยนแค่พาสเวิร์ดเฉยๆจริงๆมันจะเปลี่ยน user ได้ด้วยนะแต่มันหาไม่เจอแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะง่ายเกินไปหรือเปล่าเราเปลี่ยนพาสเวิร์ดเพื่ออะไรครับก็คือมันจะวิธีการคอนฟิกอะเราไม่รู้ว่ามันพาสเวิร์ดอะไรเดี๋ยวจะรู้ว่ามันจะมีประโยชน์อะไร